เริ่มไปแล้วให้พ่อไปอยู่ข้างหน้าดีกว่ามันจะได้เห็นพอใจอย่าเพิ่งไปให้พ่ออยู่ข้างหน้ามาเลยเดินมายิ้ม พาเด็กๆมาเล่นทุ่งนาเดี๋ยวอยู่นู่นอยู่กับพี่ดินเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆทำดีๆเดี๋ยวมันจะตกใครหน้าตู้มันเลยดิโอ้ยไปวันนึงคงเอามองกับหัวเลาะบ้าเว้ยอย่าเดินเร็วไม่ทำใจเดินมาผมอะไรขาวๆเอาออกให้น้องลูกเอาออกให้น้องคอคุณยายจะได้เฮ็ดให้น้องเดินมามันจะโดนมุดกัดเด็กดื้อเลยเป็นอะไรเด็กพอใจเดินไปนู่นไปดูน้ำตกเทียงง่ายขนาดได้เดินขนาดนี้มันก็ไปพักกันเด้อเร็วมดลูกมันออกจากพัดลมพอใจออกมามดกินมานี่เบิ้งเมียมีราดย่างหรอพ่อใจที่ต้มไม่รู้ใครกินมาซื้อคุ้มที่หมาออกมาระวังมดจะดีมดดำออกจากพัดลมครับไม่ทำหรอกเงี้ยกับว่าต้องมาใกล้เงี้ยหัวหาง